นะครับตอนนี้ตั้งสลาก็ได้ติดตั้งบอกไฟเรียบร้อยนะครับเขาจะได้เรียนเชิญบรรดาญาติและแขกมีเกียรติที่ได้มาร่วมส่งร่างไร้วิญญาณของนางนวลจันทร์ที่กำไรที่พระเจ้านี่ขอยืนไว้อะไรสักครู่หนึ่งขอยืนเริ่มครับขอบคุณครับต่อไปเจ้าภาพเป็นขอเรียนเชิญพลหลวงอารามอดีตจุดชนวนรักษาการแตนอยู่นะครับจุดชนวนประชุมเพลิงครับผมก็ในนามของเจ้าภาพนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานส่งบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพี่นะครับนวลจันทร์ที่กำไรในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านเดินทางกลับก็ขอให้โดยสวัสดิภาพนะครับความปลอดภัยนะครับในด้านต่างๆนะครับดังนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ